สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีหมิ่นนะครับวันนี้เราก็จะมีทริคก็คือการยืนยันของบัญชีธนาคารของเรานะครับจากเพโอเนียนะครับก็คือว่าทางเพโอเนียเนี่ยเขาจะโอนเงินประมาณ$0.เข้ามาที่บัญชีธนาคารไทยของเรานะครับเพื่อที่จะให้เรายืนยันกับทางเพโอเนียว่าเป็นบัญชีเรามีบัญชีตัวนี้จริงๆนะครับก็จะเป็นการโอนเงินมา2ครั้งนะครับเพื่อให้เราใส่ยอดตัวนี้ในแอปพลิเคชันของ Payoneer นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยืนยันของตัวธนาคารของเรานะครับการยืนยันของตัวธนาคารนะครับก็จะมีเมลส่งมาให้เรานะครับว่าเขาจะเหมือนโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเรานะครับในขั้นตอนนี้ก็จะรอประมาณ1-2หรือ3วันนะครับเขาถึงจะโอนเข้ามานะครับเราไม่ต้องตกใจนะครับพอ 2-3 วันก็จะมีเงินโอนเข้ามานะครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้โอนเข้ามาเป็น2ครั้งนะครับพอเงินโอนเข้ามาแล้วนะครับให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันของตัว Payoneer ซึ่งก็สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับพอเสร็จเราก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับซึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนด้านบนอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับให้เลือกที่ภารกิจที่กำลังรอการดำเนินการครับตรงนี้เขาก็จะให้เลือกที่ส่งตอนนี้เลยนะครับพอเรามีบัญชีธนาคารมียอดเงินเข้ามาแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าของการยืนยันธนาคารของเรานะครับพอถึงหน้านี้นะครับก็จะมีการกรอกจำนวนเงินที่ทาง Payoneer โอนเข้ามานะครับก็จะมี2ยอดนะครับเราก็กลับไปดูในตัวแจ้งเตือนของเราหรือในแอปธนาคารของเรานะครับว่ามียอดเท่าไหร่นะครับพอเรารู้แล้วเราก็เอายอดนั้นมากรอกในตัวแอปพลิเคชันของตัว Payoneer นะครับโอเคตอนนี้เราก็กรอกยอดเงินเข้าไปแล้วนะครับพอเสร็จเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับโอเคพอถึงตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับการยืนยันถ้ายอดเงินถูกต้องเราใส่ถูกก็จะออกมาเป็นข้อมูลถูกต้องนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกับการยืนยันบัญชีธนาคารของเรากับตัวกับเพโอเนียนะครับเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับการยืนยันบัญชีธนาคารของเราโอเคก็บ๊ายบายครับผม